สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมโตเกียวกูนอเวคเคนนิ่งนะครับผมโดยวันนี้จะเป็นการรีวิวตัวละครอูตะปีใหม่นะครับผมเป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับอ่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวละครยืนหลังของทีมไม่มีองค์กรนะครับแต่ว่าก็เอาสามารถมายืนหน้าได้เช่นกันนะครับตัวมันเนี่ยบอลของมันนะจะเป็นการเพิ่มเบสสแตทให้เพื่อนนะครับสูงสุดก็คือ 9% นะครับเทอร์ละ 3%นะครับ หลังจากที่ตัวมันเนี่ยโดดเข้ามาจากข้างหลังเนาะก็คือมีเพื่อนตายแล้วมันโดดลงมาเนี่ยจะฮิวเพื่อนด้วยนะครับ 12%นะครับแก่เฮดตาม HP ที่เสียไปนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวละครที่พลังโจมตีเยอะที่สุดของฝ่ายเราเนี่ยโดนดาเมจเป็น1ได้1ครั้งนะครับผมในเรื่องของการ์ดเนาะการ์ดมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าเราไม่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันเพราะว่าถ้าเอาไปยืนหลังเนาะแล้วก็ตัวมันไม่มีการหลุมดำด้วยนะครับมันมีโอกาสที่การ์ดมันจะไม่ได้ใช้นะครับผมก็คือตีเดี่ยวนะครับเอฟเฟกต์ช็อคสถานขั้นยอดนะครับสร้างดาเมจ 470%นะครับช็อคสถานเนี่ยก็ง่ายๆเลยคือลดเดฟเป็นศูนย์นะครับลดการป้องกันของศัตรูเนี่ยเป็นศูนย์นะครับสกิลแอคทีฟที่สร้างเนี่ยก็คือตัวนั้นเนี่ยจะสร้างดาเมจลดลง 40%ด้วยนะครับแล้วก็หลังจากที่ตัวนั้นใช้สกิลแอคทีฟเนี่ยจะเพิ่มค่าวีค2แต้มนะครับง่ายๆเลยต่อไปเอฟเฟกต์ศูนย์ดาวนะครับเอฟเฟกต์ศูนย์ดาวเนี่ยถ้าตัวละครไม่มีองค์กรฝ่ายเราใช้สกิลนะครับก็อุตะจะได้รับปรับเนาะตามเลเวลสกิลที่ตัวละครใช้นะครับ1ดาวได้เพิ่มเจาะเกราะ 15% นะครับ2ดาวก็ได้เพิ่มพลังโจมตี 8%นะครับ3ดาวสร้างดาเมจเพิ่มขึ้น 10%ดาเมจที่ลดลง 20%นะครับส่วนใหญ่ก็จะได้เอฟเฟกต์เป็นเจาะเกราะ 15%เนาะเพราะว่าเราจะตีหลังจากที่ฮิเดะใช้การ์ดแล้วนะครับผมยกเว้นฮิเดะเป็น2ดาวนะครับอ่าต่อไปเอฟเฟกต์1ดาวนะครับทำให้เบสสแตทของตัวละครไม่มีองค์กรฝ่ายเราเพิ่มขึ้น1ก้อนเต็มๆโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับก็คือ 16%นะครับอัตราบล็อก 12%นะครับแล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยจะทำให้ตัวละครไม่มีองค์กรฝ่ายเรานะครับได้รับวางแผนขั้นยอดนะครับซึ่งวางแผนขั้นยอดคือเมื่อตัวละครฝ่ายเราเนี่ยที่มีบัฟนี้นะเมื่อโจมตีนะครับจะสร้างดาเมจเพิ่มเติมแก่เป้าหมายนะครับ15%ของ HP สูงสุดเริ่มต้นนะครับไม่ว่าเราจะบัฟเพิ่มไปเท่าไหร่เนาะดาเมจนี้จะไม่แรงขึ้นนะครับเพราะว่ามันตามเริ่มต้นนะครับพลังชีวิตสูงสุดนะครับของเริ่มต้นต่อไปเอฟเฟกต์3ดาวนะครับเมื่อเริ่มรอบฝ่ายเรานะครับจะทำให้ตัวละครฝ่ายเราเนี่ยที่ HP ต่ำสุดนะครับฟื้นฟู 10%นะครับของ HP สูงสุดแล้วก็ทำให้โดนสกิลแอคทีฟนะครับลดลง 50%นะครับครั้งถัดไปเนาะครั้งหนึ่ง 50%นะครับแล้วก็หลังจากที่ฟื้นฟูเสร็จแล้วเนี่ยหากตัวละครนี้นะครับก็คือตัวอุตาเนี่ยมี HP เต็มนะครับจะทำให้สกิลแอคทีฟครั้งถัดไปของฝ่ายเรานะครับเพิ่มขึ้น 10%นะครับก็ตัวมันเป็นตัวซับหลังเนาะแต่ว่าสามารถมาเล่นหน้าได้นะครับถ้าใครอ่าไม่มีตัวแสงมืดเนาะก็คือหรือมีตัวเดียวนะครับมีอุตะหรือนกคู่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็เอาอุตะมาเล่นหน้าได้นะครับส่วนการอัพดาวเราอัพเป็น3 แล้วนะครับมีสกิลช่วยเพื่อน3สกิลหลักๆเนาะที่สามารถแสดงผลจากข้างหลังได้นะครับ1เลยคือการป้องกันของฝ่ายเราเพิ่มขึ้น 5%นะครับ2เพิ่มเพนเลทให้ตัวละครฝ่ายเรา 3%นะครับ3เมื่อ HP ของตัวละครฝ่ายเราเนี่ยต่ำกว่า 50%เป็นครั้งแรกจะลบดีบัฟนะครับ3อันเนาะก็ตัวมันไม่มีกันหลุมดำนะครับใครที่คิดจะย้ายหรือว่าเริ่มเล่นไม่มีองค์กรนะครับก็ขั้นต่ำเนี่ยผมคิดว่าควรจะ3ดาวเนาะก็คือปลดสกิลให้หมดนะครับแต่ว่าถ้าใครอัด6ดาวได้ก็อัดไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวยืนหลังเนาะแล้วก็มันเป็นตู้300ด้วยเราจะหามันไม่ได้แล้วนะครับก็หาใครมีงบที่จะเผื่อไว้ก็เผื่อไว้ก็ได้ที่6ดาวนะครับผมขอบเขต12นะครับเซลล์เนี่ยเราใช้เป็นเซลล์เน้น CP เนาะเพราะว่าตัวยืนหลังนะครับแต่ว่าเคสวันนี้เราจะมาเล่นโชว์ข้างหน้านะครับผมเราปลด20หมดแล้วนะครับช่วยเหลือส่วนศักยภาพเราใช้เป็นลำกังฟูนะครับลำกังฟูเลยเพราะว่าจริงๆแล้วตัวมันเป็นอย่างที่บอกเป็นตัวยืนหลังนะครับซึ่ง ID วอลลัต AD ที่ผมเป็นคนจัดเนี่ยตัวยืนหลังเนี่ยผมจะใส่เป็นไม่กังฟู9เมตรก็เท้า9เมตรนะครับเพราะว่ามันแสดงผลยากเนาะประมาณนี้นะครับผมส่วนแท็กติกเราใช้เป็นแท็กติกแดงทั้ง3เม็ดเลยนะครับผมเรารีบไปรีวิวกันเลยดีกว่าโดยทีมที่เราใช้นะครับเราจะใช้ทีมเป็นทีมไม่มีองค์กรปกติเลยนะครับแต่ว่าเราจะแทนโนคูกแสงนะครับด้วยอาริมะเนาะแล้วก็ย้ายอาริมะมาหลังนะครับเพราะว่าเราจะเอาอุตะมาทำดาเมจนิดหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วมันควรเป็นตำแหน่งนี้เนาะแล้วนี่เป็นฮุกแสงนะครับผมประมาณนี้นะครับหรือเล่นทีมนี้ก็ได้เนาะถ้าใครไม่มีฮุกแสงนะครับไปกันเลยวิธีการเล่นก็คืออุตาเสร็จแล้วขออภัยครับฮิเดะเสร็จแล้วอุตาแดงนะครับแล้วก็อุตาแสงนะครับประมาณนี้
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเล่นแบบนี้เนี่ยเราจะฆ่าได้น้อยลงเนาะเพราะว่าตัวของอุตะแสงเนี่ยมันกดการ์ดได้น้อยลงนะครับแต่ว่ามันจะการันตีการฆ่าได้ง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะฆ่าได้น้อยลงแต่การันตีการฆ่าได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าตัวของอุตะแดงเนี่ยมันมีการลดของป้องกันนะครับทำให้อุตะแสงเนี่ยต่อยแรงมากเนาะคือตอนก่อนหน้านี้เนี่ยทีมนี้เนี่ยจะมีปัญหาในการเจอกันกับทีมอันเทคุที่เป็นเมนอันเทคุแล้วก็เล่นสายป้องกันโอเคอย่างอันเนี้ยโอเคเราได้เห็นแล้วครับมาเราดูกันก็เขายอมแพ้นะครับคือการที่จะเจออันเทคุเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของการป้องกันที่ค่อนข้างเยอะเลือดที่ค่อนข้างเยอะเนาะซึ่งการมาของอูตาเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถอุดรูตรงนี้ได้นะครับก็คือมันจะสามารถลดเดฟให้เราได้นะประมาณนี้นะครับอันนี้เขาน่าจะเล่นเป็น2ซับเนาะเพราะว่าข้างหน้ามีตัวของนากินะครับมี2ซับก็ยังโดนแรงนะครับโดนต่อยแรงอยู่ดีนะครับเห็นไหมครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างบัฟเพื่อนได้ดีเนาะหรือต่อให้มันไม่กดการ์ดเนี่ยแต่ว่าลำพังการบัฟสแตทพื้นฐานของมันเนี่ยมันเยอะนะครับก็คือจากแพสซีฟ 16% เนาะแล้วก็จากบอลในเทิร์นแรก 3% คือเราบัฟเบสสแตทให้เพื่อนเนี่ย 19% เข้าไปแล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยเวลาผมคุยกับน้องๆในกิลเนาะผมก็จะบอกว่าคนอื่นให้เทียยังไงไม่รู้นะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมให้เทียไม่มีองค์กรเนี่ยคือเป็นเทียพิเศษนะครับคืออย่างที่เรารู้กันเนาะเดี๋ยวนี้เกมมันพยายามทำให้เป็นงูกินหางเนาะก็คือแบบว่าแท็กนี้ชนะแท็กนั้นแท็กนั้นชนะแท็กโน้นนะครับแล้วก็จะมีตัวแก้แล้วก็มันจะเป็นงูย้อนสอนกลับด้านเนาะนึกออกไหมครับมันก็จะกลับด้านแบบแพ้ชนะวนกันเป็นลูกศรเนี่ยอันนี้เห็นไหมครับอย่างเงี้ยสมมติเนาะมันก็จะวนลูกศรกลับไปกลับมานะครับแต่แท็กไม่มีองค์กรเนี่ยมันจะแยกออกมาเลยนะครับนึกออกไหมถามว่าทำไมถึงแยกออกมาเพราะว่าถ้าคุณมีงบมากพอคุณสามารถจัดการทุกแท็กได้เลยโดยที่โอกาสแพ้หรือโอกาสโดนสวนนี่น้อยมากนะครับคือแท็กอื่นเนี่ยจะเห็นได้นะว่าผมเล่นไม่มีองค์กรนะขออภัยครับเล่น CCG ก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเจอกับอันเทที่แน่นๆอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะปิดเขาไม่ได้แล้วก็โดนสวนก็มีนะครับมันเป็นอย่างนั้นมันจะมีโอกาสที่จะว่าโดนสวนแต่แท็กไม่มีองค์กรเนี่ยมันแทบจะการันตีเก็บตัวดาเมจหนักๆเขาได้ 1-2 ตัวเลยในเทิร์นแรกนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่ามันเป็นแท็กพิเศษเนาะถ้าคุณมีงบปั้นมันสามารถไฟได้ทุกแท็กโดยที่แบบโอกาสโดนสวนนี่คือน้อยมากๆนะครับผมใช้คำว่าน้อยมากๆเลยในการโดนสวนกลับแต่ถ้าคุณมีงบน้อยมันก็มีโอกาสมากในการที่จะโดนสวนโอกาสที่จะชนะนี่ก็จะน้อยลงไปอีกนะครับมันจะกลับกันเนาะสำหรับตัวแท็กไม่มีองค์กรนะครับคือแท็กอื่นเนี่ยเรางบน้อยก็จริงนะครับแต่ว่าเราปั้นมาแน่นพอในระดับหนึ่งเนาะอาจจะไม่ได้แน่นในส่วนของงบเยอะนะครับอาจจะแน่นแบบเติมนิดหน่อยแต่ว่าดวงเราดีหรือเราวางแผนเพชรมาดีอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ทีมที่เราเล่นเนี่ยชนะทางชนะทีมที่เราชนะทางได้นะครับนึกออกไหมอย่างสมัยก่อนเนาะตอนที่ RO ยังไม่โหดมากนะครับแต่ว่าแบบคนลงทุนกับ RO ไปเยอะเนาะแต่ว่าพอเจออันเทที่มีนกคู่เนี่ยอันเทไม่มีนกคู่ก็สู้ได้สบายนะครับนึกออกไหมประมาณนั้นแหละก็แต่ว่าถ้าเป็นทีมไม่มีองค์กรเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยนะครับถ้างบคุณถึงในระดับหนึ่งใช้คำว่าถ้างบเท่ากันนะครับถ้างบเท่ากันไม่มีทีมไหนเอาไม่มีองค์กรลงครับขอแค่ทีมไม่มีองค์กรได้เปิดก่อนสามารถเอาลงได้หมดเลยใช้คำนี้เลยสามารถเอาลงได้หมดเลยนะครับถ้างบเท่ากันนะงบพอๆกันแต่และไม่มีองค์กรเปิดก่อนโอกาสโดนสวนกลับนี่คือน้อยที่สุดแล้วนะครับตัวมันทีมมันเนี่ยดูไม่ค่อยอึดก็จริงแต่ความจริงแล้วทีมมันเป็นทีมที่ค่อนข้างอึดมากนะครับเพราะว่าการบวกเบสสแตทที่เยอะนะครับการที่อูตาใช้การ์ดนะอูตาแสงใช้การ์ดก็เพิ่มแม็กซ์พีให้เพื่อนเรานะครับแล้วก็บอลของลิเซอีกเช่นกันนะครับยิ่งเลือดเราลดเยอะบอลของลิเซเนี่ยยิ่งทำให้เพื่อนเราอึดขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะจริงๆแล้วอูตาเนี่ยเอามายืนหลังก็พอแล้วนะครับผมมองว่าเอามายืนหลังก็พอแล้วเพราะว่ามายืนจ่ายเบสสแตทให้เพื่อน 19%ตรงๆเทิร์นหนึ่งเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับคิดว่านะครับถ้าไม่จำเป็นต้องเป็นโชว์เคสของอูตาเนาะผมก็จะเอาไปเล่นหลังแหละครับแล้วก็เอานกคู่แสงมาเล่นหน้าเนาะเพื่อที่จะรีดประสิทธิภาพดาเมจให้ได้เยอะที่สุดนะครับส่วนอาริมะ
อาริมะฮาโลวีนก็จะไปอยู่ทีมอื่นแทนนะครับตอนนี้ก็ส่วนตัวเนี่ยผมใช้ในทีมของอันเทคุนะครับเพราะว่าทีมอันเทคุเนี่ยตอนนี้ฮินามิมันค่อนข้างเก่าแล้วนะครับมันเก่าในระดับหนึ่งแล้วนะครับตัวมันเนี่ย CP น้อยแล้วก็บัฟในเรื่องของการป้องกันและการโจมตีเนี่ยก็ด้อยกว่าอาริมะฮาโลวีนพอสมควรนะครับ匂い変わってるねประมาณนี้นะครับผมในส่วนตัวผมให้ตามนี้เลยนะครับอันนี้คือเป็นคำพูดก่อนที่อาริมะใหม่นะครับอาริมะมืดนะครับจะมาเนาะคลิปนี้อัดก่อนอาริมะมืดจะมา1 วันนะครับไม่รู้ว่าหลังจากที่อาริมะมืดมาแล้วเนี่ยแล้วไปเจอคนที่เขาฟูลทีมอาริมะมืดแบบแน่นๆ CCG เมน CCG เลยนะทีมไม่มีองค์กรของเราจะยืนได้ไหมแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับเราสามารถเลือกที่จะจัดการตัวอื่นได้ก่อนที่จะจัดการอาริมะอยู่แล้วนะครับอันนี้เราลองไม่ทันนะครับเราจะบอกว่าจะลองใช้อุตะแสงให้ดู2 ใบนะครับถ้าเราเล่นเหมือนเดิมเนาะเล่นแผนเดิมก็คือเล่นอุตะแสง2 ใบแทนที่จะกดอุตะแดงเนี่ยส่วนตัวคิดว่าดาเมจมันแรงขึ้นแรงขึ้นจากเดิมอยู่แล้วครับแรงขึ้นจากการก่อนที่เราไม่มีอุตะอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราอยากการันตีให้ฆ่าได้1 ตัวแน่ๆก็ใช้อุตะแดงก่อนก็ได้นะครับเพื่อลดเดปเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าอุตะแสงเจอหลุมดำเนี่ยมันก็มีปัญหาในเรื่องของดาเมจที่มันดรอปลงค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเจออันเทคุที่เขาแบบเล่นสายป้องกันเนาะก็คือใส่หลุมดำมาเยอะๆใส่แตกเกิดเยอะๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะโดนสวนได้นะครับแต่การที่มีอุตะแดงอยู่เนี่ยแล้วอุตะแดงไม่โดนหลุมดำเนี่ยถ้าเราใช้อุตะแดงไปก่อนมันก็ช่วยในเรื่องของการลดเกาะได้ทำให้อุตะแสงเนี่ยถึงจะโดนลดในเรื่องของโดนหลุมดำนะครับต่อให้โดนหลุมดำเนี่ยมันก็ยังจะมีดาเมจที่ยังค่อนข้างหนักอยู่นะครับประมาณนี้เนาะ変わってるね匂い変わってるねเราจะการันตีได้ค่าได้ประมาณ2 ตัวนะครับเนาะเพราะว่าจะมีรีเซ็ตแพสซีฟอีกค่าซ้ำตามเลือดที่น้อยที่สุดนะครับค่าได้ประมาณ2 ตัวเนี่ยประมาณนี้ซึ่งการมาของอาริมะใหม่เนี่ยก็หลายคนก็ให้คะแนนเนาะแต่ว่าหลายคนก็ถามผมว่าให้คิดเห็นยังไงส่วนตัวผมบอกว่าผมจะยังไม่ให้คะแนนนะเพราะว่าเราเห็นคลิปต่างชาติก็จริงแต่ว่าเรายังไม่ได้ลองเล่นด้วยตัวเองนะครับหลายๆอย่างที่เราเห็นในคลิปต่างชาติเนี่ยในเซิร์ฟเราบางทีก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับหลายคนมองว่าทำไมต่างชาติเล่นตัวนั้นแล้วเก่งจังเลยพี่เล่นตัวนั้นแล้วอ่อนจังเลยเพราะว่าต้องบอกว่าเมตาเซิร์ฟเรากับเมตาเซิร์ฟเขาเนี่ยคนเล่นไม่เหมือนกันนะครับอย่างเซิร์ฟเราเนี่ยจะสังเกตได้ว่าผู้เล่นในระดับเติมปานกลางจนถึงเติมเยอะในระดับหนึ่งจะสังเกตว่าเยอะกว่าเซิร์ฟต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับเราจะเจอพวกพลัง1-3-1-4เนี่ยค่อนข้างบ่อยมากๆนะครับ1-3ปลาย1-4เนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่าเซิร์ฟต่างชาติเนี่ยถ้าเราไปดูคลิปเขาเนาะส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบ1-3ต้นๆ1-2ปลายแล้วก็บางทีก็เจอเป็นบอทเนาะส่วนใหญ่ถ้าสังเกตคลิปผมนะส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยจะเป็นแรงแดงกันหมดแล้วนะครับไม่ค่อยเจอแบบแรงม่วงโอกาสเจอแรงม่วงนี่ถือว่าน้อยมากนะครับเนาะถ้ายิ่งกดทำคลิปเป็นคลิปวันอาทิตย์แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็ขึ้นแรงแดงกันหมดแล้วนะครับประมาณนี้นะครับก็ผมส่วนตัวผมไม่ค่อยอิงหรอกแต่ว่าจากที่คิดเห็นนะจากที่ลองสังเกตความเก่งความสามารถส่วนตัวคิดว่าอาริมะใหม่เนี่ยก็คงอยู่ระดับเทียร์เดียวกับอุตะแสงนะครับส่วนตัวผมก็คงให้อยู่ระดับอุตะแสงก่อนนะครับก่อนที่จะเทสจริงเนาะก็คือเทียร์โบเคนเลยแหละเทียร์โบเคนนะครับอุตะตอนนี้ทีโบเคนสำหรับผมนะจะมีประมาณ 4-5 ตัวนะครับ1เลยก็คืออันนี้คือเราพิสูจน์มาแล้วก็คือฮิเดะนะครับอุตะแสงอันนี้คือเราพิสูจน์มาแล้วว่าโบเคนแน่นอน2 ตัวนี้นะครับแล้วก็อีก2 ตัวเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมให้จะเป็นในเรื่องของตัวอาริมะใหม่นะครับแล้วก็คาเนกิ1 ปีนะคาเนกิ1 ปีนี่โบเคนแน่นอนครับทั้งในเรื่องของการลุกลับสามารถรับจบได้ในตัวเดียวเลยนะครับคาเนกิ1 ปีนี่ของดีอันเทก็ได้ RO ก็ได้นะครับผมก็ส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามีประมาณ4 ตัวเนี่ยที่อยู่เทียร์โบเคนนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่อาจจะขึ้นได้นะครับเป็นเทียร์ที่5ก็คือโทกะปีใหม่นะครับโทกะปีใหม่นี่ค่อนข้างที่จะภาษีดีนะครับเพราะว่าการที่มันทำให้เพื่อนตีแรงขึ้นมาแรงขึ้นได้เหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ย
มันก็แรงมากแล้วนะครับแล้วก็การตีเปิดเทิร์นแล้วก็ดาเมจจุกจิกยิบย่อยที่มีค่อนข้างบ่อยนะครับก็สังเกตว่าตัวโทกะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ OP ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมนะครับประมาณนี้เนาะก็มีประมาณ5ตัวแหละตัว5ตัวนะครับก็คือที่เป็นเทียร์โบเคนก็คือคิเดะนะครับอุตะแสงโทกะใหม่โทกะปีใหม่นะครับแล้วก็อาริมะที่กำลังจะมาแล้วก็คาเนกิ1 ปีนะครับส่วนพวกลิเซหรืออุตะใหม่เนี่ยก็อยู่ในเทียร์ที่ดรอปลงมา1ขั้นเนาะประมาณ1ขั้นนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวกดกันอีกสักประมาณ3 ตาแล้วกันตอนนี้จริงๆเราอยากเจอเป็นเมนอันเทเนาะคือตอนนี้เนี่ยส่วนตัวแล้วก็อยากให้รวมเซิร์ฟกันไวๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเราไปรวมเซิร์ฟกับไอดีองชายเนาะเราก็จะได้มีการเทสกับผู้เล่นระดับสูงนะครับก็คือบ้าน1,400,000 1,500,000นะครับชนกันเนาะมันจะได้เห็นได้ชัดนะครับก็ต้องขออภัยนิดนึงนะบางทีคนก็เลยอยากเห็นแบบแมตช์ที่มันเห็นแบบสูสีนะครับแต่ว่าเอาจริงผมก็บอกเลยว่ามันก็ไม่สูสีหรอกนะครับเพราะว่าทีมไม่มีองค์กรแล้วปั้นสุดขนาดเนี้ยมันหาคนที่จะสูสีด้วยยากมากนะครับยากมากครับต่อให้เป็นในดีองชายก็สูสียากมากครับเพราะว่าบอกเลยว่าเจอในเรื่องของอีเวนต์ล็อกทะลวงเนี่ยก็เจอทุกวันนะครับทั้งองค์ชายทั้งเบบี้ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องจัดการคนพวกนั้นนะครับทั้งทีมนี้ต่อให้เป็นเป้าเดี่ยวก็ตามนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับอึดมากนะครับมีแค่ลิเซที่บางเนาะเพราะว่าลิเซเนี่ยเราใส่แท็กติกก็เป็นแท็กติกดาเมจเนาะไม่ได้เป็นใส่เป็นแท็กติกป้องกันเลยนะครับแต่พวกนี้ใส่เป็นแท็กติกป้องกันนะครับคือส่วนตัวที่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขอให้เครดิตทีมไม่มีองค์กรเลยนะครับคือทีมไม่มีองค์กรเนี่ยเราสามารถใส่เป็นเซลล์เลือด4 แถวได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใส่โจมตี4 แถวเหมือนแท็กอื่นเพื่อเร่งดาเมจนะครับเพราะว่าดาเมจมันเยอะมากครับดาเมจของแท็กไม่มีองค์กรเนี่ยมันล้นอยู่แล้วนะครับการที่ใส่เลือด4 แถวนะครับแล้วก็ใส่แท็กติกสร้างโล่หรือเพิ่มการป้องกันนะครับเนาะมันเพียงพอแล้วนะครับดาเมจมันล้นมากนะครับมันทีมมันดาเมจมันเวอร์วังเกินไปนะครับผมเพราะอย่างที่ผมเคยบอกหลายๆคลิปเนาะก็คือตัวไม่มีองค์กรเนี่ยตัวมันไม่เก่งหรอกเจอโคโค่นะครับตัวมันไม่เก่งหรอกแต่ว่าพอมันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยการบัฟที่มันดูน้อยนิดแบบทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยพอมันอยู่ด้วยกันแล้วกลายเป็นว่าดาเมจมันเวอร์ครับนึกออกไหมนึกภาพออกไหมครับคือโอ้ยตัวเดียว 16% แล้วไงแต่พออยู่ด้วยกันแล้วไอ้ตัวนี้ก็บัฟไอ้ตัวนี้ก็บัฟไอ้ตัวนี้ก็บัฟกลายเป็นว่ามันเก่งไปเฉยๆเลยนะครับผมอันนี้คือเราเจอเมน RO นะครับโคโค่เป็นเมน RO ของ E1 ครับไม่ขนามือครับผมบอกเลยว่าไม่ขนามือปั้นอึดมายังไงก็ยืนไม่ได้ครับยืนไม่ไหวเห็นไหมครับยืนไม่ไหวแน่นอนครับมันแรงมากครับต่อให้มีแคปเลือดเนาะคือตัวที่จะเคาน์เตอร์ทีมไม่มีองค์กรได้คือต้องมีแคปเลือดทุกตัวครับผมบอกเลยถ้ามีแคปเลือดทุกตัวมีโอกาสชนะอยู่นะครับเหมือนโนโรเนาะเมื่อกี้จะตีติดแคปเลือดแต่ถ้าไม่มีแคปเลือดเนี่ยผมบอกเลยว่ายากมากครับเนี่ยครับอึดมากนะครับแล้วก็สวนก็แรงนะครับดูดเลือดก็แรงเห็นไหมครับเห็นชัดๆเลยนะว่าอึดจริงครับทีมนี้อึดจริงครับอึดมากครับแต่เข้าเทิร์นก็มีฮิลอีกเห็นไหมครับคือทีมมันไปไกลแล้วครับใช้คำนี้เลยคือทีมมันเวอร์ครับยิ่งออกตัวมาให้ซัพพอร์ตเพื่อนมากเท่าไหร่ยิ่งไปไกลเท่านั้นมากเท่านั้นครับนี่คือโคโค่ที่เป็นผู้เล่นพรสวรรค์เลยนะครับเขาเป็นคนอินโดก็จริงเนาะแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะรักกิวไทยมากนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาอยากเข้ามากิวผมเนาะแล้วพอเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะทำตัวเป็นคนดีครับไม่ใช่ทำตัวเขาเป็นคนดีมากนะครับเป็นคนที่อินโดค่อนข้างแอคทีฟเนาะคืออินโดเนี่ยมันไม่ได้มีคนไม่ดีอย่างเดียวนะครับ
มันก็มีคนที่ทั้งปากแซบแล้วก็คนที่เขาเป็นอินโดที่เขาอยากจะเล่นดีๆจริงๆนะครับแบบเขาไม่รู้เรื่องอีโนอีเหน่แต่เขาโดนเหมารวมเหมือนคนไทยแหละเนาะมันก็มีหลายประเภทนะครับก็คือดีและไม่ดีแหละแต่ว่าก็ในเรื่องของสงครามระหว่างองค์กรนี้ก็ไม่พูดถึงเนาะก็เอาเป็นว่าก็เจอกันแค่ในกิจตีฐานนะครับตีเสร็จก็จบแยกย้ายแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าก็อันนี้บอกไว้บางคนก็แบบอุ้ยอินโดมันอย่างนั้นอินโดอย่างนี้ก็อันนี้ขอพูดในเรื่องไมเซ็ตของผมเนาะก็คือไมอินโดเนี่ยไม่ได้ไม่ดีทุกคนนะครับมันก็เป็นแค่บางคนเท่านั้นเนาะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวอุตะนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยพอใจมากนะครับกับการที่ตัวละครออกมาดีขนาดนี้นะครับพอใจเกินไปด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นตัวยืนหลังนะครับแต่นี่คือเรามาฝืนเล่นหน้าเนาะมันก็เลยสภาพออกมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้ามันไปยืนหลังแล้วเอาคู่มาเล่นเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะครับทีมไม่มีองค์กรเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะไว้จัดคลิปมาอีกทีหนึ่งเนาะเป็นคลิปทีมฟูลไม่มีองค์กรเลยนะครับผมอาจจะไปอยู่ในฮิเดเดอะซีรีส์อันนี้ก็คิดว่าน่าจะอยู่ในฮิเดเดอะซีรีส์เช่นกันนะครับแต่ว่า EP ไม่นับ EP แล้วกันนะเพราะว่าอุตะคือไฮไลท์นะครับผมมาสรุปเลยนะครับใครที่ไม่ใช่เมนไม่มีองค์กรหรือไม่มีความคิดเลยที่จะเล่นไม่มีองค์กรนะครับก็คือไม่มีความคิดอะไม่คิดจะเล่นเลยแหละนะครับก็0 ถึง 1 ดาวนะครับก็คือเปิดมาเพื่อทำกิจกรรมนะครับเปิดมาทำกิจกรรมเนาะส่วนใครที่มีแผนว่าทีม2ทีม3เนี่ยจะเล่นไม่มีองค์กรนะครับเพราะว่าเปิดลิเซตมาทำคิเดะมาอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าทำขั้นต่ำเนี่ยก็คือ3 ดาวนะครับ3 ถึง 4 ดาวเนาะเพื่อที่จะปลดแพสซีฟให้หมดนะครับแต่ถ้าสามารถอัดงบเพิ่มอีกนิดนึงก็คืออัพเพิ่มเป็น6 ดาวได้ก็จะดีนะครับ6 ดาวคือเต็มประสิทธิภาพแล้วแต่แค่แบบยังไม่สุดนะครับแล้วก็ถ้าใครคิดจะทำให้สุดปั้นสุดเลยก็อย่างน้อยๆก็คือปลดสำรองก็มีผลข้างหลังนะครับ3 อันนี้เนาะก็คือปลดอันนี้ให้ครบนะครับ3 อันนี้ก็โอเคแล้วนะครับแต่ถ้าใครทำ3 ได้ก็คือสุดยอดมากนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยก็บัฟค่อนข้างเยอะเนาะเอาไปลงเล่นได้ยืนหน้าได้นะครับผมส่วนคะแนนนะครับถ้า0 ดาวเนี่ยผมให้อยู่ที่3แล้วกันคือมันไม่ได้เก่งมากเนาะในตัวมันเองมันไม่ได้เก่งด้วยตัวมันเองนะครับให้แค่3 คะแนนพอนะครับแต่ถ้าใครเปิด3 ดาว3 ถึง 4 ดาวนะครับคะแนนผมให้อยู่ที่ 3.5นะครับก็คือเก่งขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครเปิด6 ดาวได้ก็คือ4 คะแนนเลยนะครับแต่ถ้าใครเปิดสำรองก็มีผลเนี่ยผมให้เท่ากันเนาะสำรองก็มีผลกับ 3S เนี่ยผมให้เท่ากันเลยก็คือ 4.5 นะครับไม่ได้ถึงขั้น5 ดาวนะครับให้แค่ 4.5 เพราะว่ามันเป็นตัวยืนหลังนะครับมันจริงๆเอามาลงเล่นมันก็ลงเล่นได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าไปยืนหลังดีกว่านะครับเพื่อความเซฟเนาะทำให้มันยืนจ่ายสแตทให้เพื่อนได้นานที่สุดนะครับก็ให้ประมาณ 4.5 ดาวนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตัวอูตะปีใหม่นะครับส่วนคลิปต่อไปเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นคลิปของอาริมะตัวใหม่แล้วนะครับผมก็เอาไว้ลุ้นความเกลือกันได้นะครับเพราะอุตะตัวนี้ก็โดนไปเยอะนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตแปะคลิปไว้บนขวานะครับเป็นคลิปสุ่มอุตะความเกลือนะครับไปกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับผมค่อนข้างสาหัสนะครับถึงผมจะไม่ได้เป็นคนเติมนะครับแต่ว่าทางเจ้าของ ID เขาค่อนข้างสาหัสนะครับวินเดียมเขาค่อนข้างสาหัสอยู่เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหโดนเจ็บหนักมากนะครับผมนะก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับผมส่วนคลิปหน้าเอาไว้ดูกันว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นคลิปเปิดกาชาแหละนะครับผมส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ